นี่ในตีนนี่จะเป็นเห็ดฟางตอสองเราตัดใหญ่กี่วันฮะตัดใหญ่3-4 วันวันนี้เนาะนี่เห็ดฟางตอสองนะทุกคนออกนอกแปลงอีกต่างหากนี่ไม้ที่เราโก่งไว้นู่นข้างในเห็นไหมอุ้ยนู่นกำลังเท่านิ้วก้อยกำลังทำเม็ดยูเรียเต็มแล้วนี่นี่นี่ขึ้นนอกแปลงนะนี่นอกแปลงดูยังดกขนาดนี้ดูนู่นดูนะอันนี้แค่เปิดนิดเดียวได้นี่ทุกคนทั้งแปลงอ่ะดูอู้นู่นเห็นไหมออกข้างแปลงอ่ะรดน้ำชุ่มไปตรงไหนก็คือเชื้อเดินไปตรงนั้นหมดเลยนะนี่ค่ะเอ้ยอีก2 วันนี่เตรียมรับมีดให้คมเตรียมเลยเตรียมนอนไม่พอเลยเนี่ยโอ้